เอาละครับคุณผู้ฟังช่วงนี้ฝนถล่มกัมพูชาข้ามเดือนเลยทีเดียวแถมทำน้ำท่วมกินพื้นที่กว่า13จังหวัดแต่แทนที่จะโทษฟ้าโทษฝนกลับมีกระแสในโซเชียลฝั่งเขมรชี้นิ้วมาที่ไทยว่าทำฝนหลวงใส่บ้างทำของใส่บ้างทั้งที่ปีนี้เครื่องบินฝนหลวงไทยบินขึ้น446เที่ยวเพื่อแก้ภัยแล้งในบ้านตัวเองแค่นั้นเองมากันที่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมปี2569บอกเลยครับเขมรเจอฝนหนักต่อเนื่องโดยสำนักงานข่าวเขมรไทมส์อ้างข้อมูลจากกระทรวงทรัพยากรน้ำและอุตุนิยมวิทยาของกัมพูชาระบุว่ามีพายุไต้ฝุ่นถึง3ลูกที่เข้ามาเสริมกำลังลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงเดียวกันคือไต้ฝุ่นจันหอมไต้ฝุ่นดอลฟินและไต้ฝุ่นกุจิระทำให้ฝนตกหนักครอบคลุมทั้งประเทศระหว่างวันที่1ถึงวันที่10สิงหาคมแต่ว่าคำพูดจากปากหน่วยงานกัมพูชากระทรวงทรัพยากรน้ำของเขาบอกชัดว่าเขมรไม่ได้อยู่ในเส้นทางตรงของพายุพูดง่ายๆคือพายุไม่ได้พุ่งเข้าใส่บ้านเขาโดยตรงด้วยซ้ำเป็นแค่ลมฝนที่ถูกดึงเข้ามาและพื้นที่ที่โดนหนักแบ่งเป็น2กลุ่มที่ราบหลุ่มมีฝนคลุมประมาณ 40% ของพื้นที่ได้แก่บันเตียเมียนเจยพระตะบองโพธิสัตว์กำปงชะนังเสียมราชกำปงทมกำปงจามตะบงคุมไพรเวงสวายเรียงตาแก้วกันดานและกรุงพนมเปญส่วนพื้นที่สูงและเขตภูเขาฝนคลุมหนักถึง 60-70% ได้แก่กำปงสะปือไพรินอุดรมีชัยพระวิหารกระแจะสตึงแตรงรัตนคีรีมณฑลคีรีรวมถึงแนวเทือกเขาพนมดงรักและเทือกเขากระวานทีนี้ถ้าอยากเห็นภาพว่าน้ำท่วมกัมพูชาปกติหนักแค่ไหนให้ดูตัวเลขฤดูก่อนเป็นตัวเทียบว่าน้ำท่วม9จังหวัดกระทบ 33,851 ครอบครัวบ้านจมน้ำ 27,000 หลังนาข้าวโดนน้ำ 16,000 กว่าเฮกตาร์และมีผู้เสียชีวิต19รายนี่คือของปีที่แล้วส่วนปีนี้ยังไม่มีประกาศครับส่วนการที่ชาวบ้านหลายจังหวัดต้องจมน้ำต่อเนื่องเป็นเดือนขณะที่ทหารและเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปช่วยน้อยมากโดยน่าจะเพราะทหารส่วนใหญ่ติดภารกิจเสริมกำลังอยู่ที่ชายแดนไทยกัมพูชาและบางฐานที่ตั้งเองก็โดนน้ำท่วมจนแทบเอาตัวไม่รอดที่ฐานทัพเขมรถูกน้ำท่วมทีนี้กระแสในโซเชียลฝั่งเขมรที่ปั่นกันว่าไทยทำฝนหลวงใส่หรือไปสาบแช่งทำของใส่จนบ้านเขาจมน้ำเรื่องนี้เป็นกระแสในโซเชียลโดยมีคลิปแนวชาวเขมรโวยว่าไทยไม่มีน้ำใจไม่ยื่นมือมาช่วยซึ่งมีเผยแพร่ในสื่อไทยหลายสำนักและมีโพสต์ฝั่งปอยเป็ดบางส่วนที่พูดทำนองว่าไทยนำภัยพิบัติมาให้หลังฝนตกน้ำท่วมฉับพลันตรงข้ามด่านไทยอีกเรื่องคือความหลังเมื่อครั้งน้ำท่วมหาดใหญ่อันนี้ปลายเดือนพฤศจิกายนปี2568ภาคใต้ของไทยเจอน้ำท่วมใหญ่โฆษกรัฐบาลไทยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติแถลงเมื่อวันที่28พฤศจิกายนว่ามีผู้เสียชีวิตรวมทั้งภาคใต้145รายเฉพาะสงขลาจังหวัดเดียว110รายกระทบราว1,200,000ครอบครัวหรือราว3,600,000คนใน12จังหวัดและคอมเมนต์จากชาวกัมพูชาบน Facebook ในช่วงนั้นมีทั้งข้อความทำนองว่าทำได้ดีมากประเทศไทยท่วมต่อไปเถอะคนเขมรจะได้หัวเราะและยินดีด้วยประเทศไทยหวังว่าปีหน้าจะเกิดอีกบอกเลยตอนนี้เวรกรรมตามสนองแล้วครับต่อมายุทธศาสตร์สี่เหลี่ยมกลายเป็นกำแพงกั้นน้ำของตัวเองได้ไงเนี่ยคือยุทธศาสตร์สี่เหลี่ยมหรือจัตุโกณคือกรอบพัฒนาประเทศ4ด้านที่รัฐบาลกัมพูชาใช้มายาวนานก่อนจะขยับเป็นยุทธศาสตร์ห้าเหลี่ยมในยุคของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตหนึ่งในเสาหลักคือการเกษตรและโครงสร้างพื้นฐานซึ่งแปลว่าถนนคันคลองฝายและระบบชลประทานถูกเร่งสร้างพร้อมกันทั่วประเทศคือฟังดูดีแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าที่ราบลุ่มเขมรนั้นแบนมากความต่างของระดับพื้นดินในหลายพื้นที่วัดกันเป็นเซนติเมตรไม่ใช่เมตรดังนั้นการยกถนนหรือคันดินสูงขึ้นมาแค่ครึ่งเมตรในทางอุทกวิทยาก็เท่ากับสร้างเขื่อนขึ้นมาเส้นหนึ่งกลางทุ่งแล้วถ้าออกแบบท่อลอดหรือช่องระบายไม่พอน้ำที่เคยแผ่ไปตามธรรมชาติก็จะไปกองอยู่ด้านหนึ่งของถนนแล้วขังยาวอย่างโครงการคลองฟูนังเตโชในไบรอันไอเลอร์ผู้อำนวยการโครงการเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของสถาบันสติมสันวิเคราะห์ว่าคันคลองที่สูงจะขวางไม่ให้น้ำหลากฤดูมรสุมไหลไปถึงพื้นที่ราบน้ำทุ่มถึงกว่า 1,300 ตารางกิโลเมตรและเมื่อน้ำชนคันคลองในฤดูฝนมีแนวโน้มทำให้น้ำท่วมรุนแรงขึ้นในจังหวัดตาแก้วและอาจลามถึงชานเมืองพนมเปญด้านใต้อย่างไรก็ตามต้องบอกอีกด้านให้ครบฝ่ายเขมรโดยนายซุนจันทอยืนยันว่าคลองนี้ดึงน้ำในอัตราแค่5ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งน้อยมากเมื่อเทียบกับแม่น้ำโขงที่ไหลเฉลี่ย16,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและสื่อฝั่งเขายังอ้างว่าคลองจะช่วยระบายน้ำท่วมจากโตนเลสาบด้วยซ้ำข้อมูล2ฝ่ายยังขัดแย้งกันอยู่ผู้ฟังพิจารณาเองอีกชั้นหนึ่งคือเรื่องเขื่อนในลุ่มน้ำโขงตอนบนงานวิจัยชี้ว่าเขื่อนต้นน้ำทำให้จังหวะน้ำของแม่น้ำโขงเพี้ยนไปจากธรรมชาติฤดูแล้งน้ำสูงขึ้นฤดูฝนน้ำต่ำลงซึ่งกระทบโดยตรงต่อปรากฏการณ์น้ำไหลย้อนจับของแม่น้ำโตนเลสาบคือปกติหน้าฝนน้ำโขงจะดันย้อนเข้าไปเก็บในทะเลสาบเขมรทะเลสาบทำหน้าที่เหมือนอ่างพักน้ำยักษ์ให้ทั้งประเทศแต่พอจังหวะเพี้ยนอ่างนี้ก็รับน้ำได้ไม่เต็มที่เหมือนเดิมน้ำที่เหลือก็ไปนอนอยู่ในหมู่บ้านรวม3อย่างเข้าด้วยกันคือแผ่นดินแบนโครงสร้างขวางทางและอ่างพักน้ำธรรมชาติ
ที่ทำงานเพี้ยนซึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมพายุที่ไม่ได้พุ่งเข้าตรงๆเพราะตามคำพูดของกระทรวงกัมพูชาเองถึงยังทำให้ท่วมได้ขนาดนี้ฝนคือตัวจุดชนวนแต่ตัวขยายความเสียหายคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นทั้งนั้นต่อมาสั่งปิดข่าวแต่ประชาชนถ่ายคลิปประจานเองอันนี้ระบุว่าฮุนเซนสั่งปิดข่าวว่าพื้นที่ไหนท่วมหนักไม่ให้ชาวบ้านรับรู้แล้วดัชนีเสรีภาพสื่อโลกขององค์กรสื่อข่าวไร้พรมแดนฉบับปี 2569จัดกัมพูชาอยู่อันดับ 151 จาก 180 ประเทศได้คะแนน 33.28 ดีขึ้นจากปีก่อนที่อยู่อันดับ 161 แต่ถ้าดูรายตัวชี้วัดด้านการเมืองยังรั้งอยู่อันดับ 161 ซึ่งคือด้านที่แย่ที่สุดของเขาแปลว่าสื่อในประเทศแทบไม่มีพื้นที่รายงานสิ่งที่รัฐไม่อยากให้รายงานขณะที่กระทรวงข่าวสารของเขมรยืนยันสวนทางว่าเสรีภาพสื่อบ้านเขาดีมากในทางการเมืองของการปิดข่าวน้ำท่วมคือบอกได้ว่าถ้ายอมรับว่าท่วมหนักก็ต้องยอมรับตามมาว่ารัฐเข้าไปช่วยไม่ทันและมันจะย้อนไปตั้งคำถามกับงบประมาณโครงสร้างพื้นฐานที่ทุ่มลงไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาว่าสร้างไปแล้วทำไมยังท่วมและจังหวะเวลามันตรงกับที่รัฐบาลกำลังปลุกกระแสชาตินิยมเรื่องชายแดนพอดีภาพชาวบ้านลอยคออยู่ในบ้านมันขัดกับภาพรัฐที่เข้มแข็งพร้อมรบแต่สิ่งที่รัฐบาลเขมรลืมไปคือยุคนี้ทุกคนมีมือถือพอชาวบ้านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายน้ำที่ท่วมถึงเอวในบ้านตัวเองแล้วโพสต์การควบคุมข่าวสารแบบเดิมก็จบทันทีซึ่งบอกได้ว่านี่คือความล้มเหลวในการควบคุมสารเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดที่สุดเพราะรัฐยังคุมสื่อกระแสหลักได้แต่คุมพลเมืองไม่ได้และเมื่อคลิปเหล่านั้นแพร่ออกไปมันไม่ได้ทำลายแค่ภาพลักษณ์แต่ทำลายความน่าเชื่อถือของทุกข้อความที่รัฐพูดหลังจากนั้นด้วยส่วนเรื่องฝนหลวงกับอาคมย้อนแย้งตรงไหนและทำไมถึงเป็นแพะทางจิตวิทยาบอกเลยมันหักล้างตัวเองได้หลายชั้นครับอย่างชั้นแรกเรื่องน่านฟ้าการทำฝนหลวงต้องใช้เครื่องบินเข้าไปโปรยสารในก้อนเมฆเป้าหมายถ้าจะทำให้ฝนตกเหนือเขมรจริงเครื่องบินไทยต้องบินล้ำเข้าไปในน่านฟ้าอธิปไตยของกัมพูชาในภาวะที่ทั้งสองประเทศเพิ่งรบกันจบและยังตรึงกำลังจ้องกันอยู่ทุกวันเครื่องบินลำใดก็ตามที่ข้ามเส้นเข้าไปจะถูกจับได้จากเรดาร์ทันทีและจะกลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกภายในไม่กี่ชั่วโมงแต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีใครนำเสนอหลักฐานแบบนั้นออกมาแม้แต่ชิ้นเดียวแถมชั้นที่ 2 เรื่องเงื่อนไขทางเทคนิคฝนหลวงไม่ใช่การเสพฝนมันคือการเร่งให้เมฆที่มีความชื้นพออยู่แล้วกลั่นตัวเร็วขึ้นถ้าฟ้าแห้งไม่มีเมฆทำยังไงก็ไม่มีฝนต่อมาชั้นที่ 3 ย้อนแย้งกับสภาพอากาศจริงฝนหลวงเป็นเครื่องมือแก้ภัยแล้งแต่กัมพูชากำลังเจอฝนตกกระหน่ำต่อเนื่องจากอิทธิพลไต้ฝุ่น3ลูกมันคนละโจทย์กันโดยสิ้นเชิงและชั้นที่ 4 ซึ่งเป็นหมัดสุดท้ายปีนี้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรของไทยกำลังทำคือบินแก้ภัยแล้งให้เกษตรกรไทยเองและเฉพาะช่วงวันที่ 1 มีนาคมถึง 30 เมษายนขึ้นบินไป 446 เที่ยวครอบคลุม 33 จังหวัดของไทยคือบ้านเรายังต้องบินตามหาฝนให้ตัวเองอยู่เลยจะเอาเวลาที่ไหนไปเสกฝนใส่บ้านคนอื่นและที่ตลกร้ายที่สุดคือด้านหนึ่งบอกว่าไทยเสกฝนมาถล่มอีกด้านบอกว่าไทยใจดำไม่ยอมมาช่วยตกลงจะให้ไทยมาหรือไม่ให้มาก็งงเขานะครับอีกอย่างจากไทยช่วยเขมรมาเป็นภัยกับกัมพูชายิงกันที่ชายแดนและผลของสงครามก็ไม่ได้จบที่สนามรบมันลามมาถึงโต๊ะเจรจาสำนักข่าวหลายแห่งรายงานว่ากัมพูชาส่งหนังสือทางการทูตขอเปิดประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมอย่างน้อย3ครั้งแต่ฝ่ายไทยโดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วขอเลื่อนออกไปก่อนโดยให้เหตุผลว่าต้องตั้งคณะกรรมการชุดใหม่หลังการเลือกตั้งและในทางเศรษฐกิจฝั่งเขมรเจ็บกว่ามากธนาคารโลกปรับลดคาดการณ์การเติบโตของกัมพูชาจาก 4.8% ในปีที่แล้วเหลือ 4.3% ในปีนี้แรงงานกัมพูชาที่เคยทำงานในไทยกลับบ้านไปอย่างน้อย 900,000 คนจากที่เคยมีอยู่ราว 1,300,000 คนและหางานในประเทศตัวเองได้แค่ประมาณ 300,000 คนเงินโอนกลับบ้านหายไปราว 60% ในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติครึ่งปีแรกของปีนี้ลดลงเกือบครึ่งเหลือ 1,750,000 คนแถมยังโดนภาษีสินค้าจากสหรัฐอีก 19%นักเศรษฐศาสตร์เคยประเมินว่าลำพังการปิดด่านชายแดนทำให้เศรษฐกิจเสียหายราว 10,000 ล้านบาทต่อเดือนส่วนความช่วยเหลือที่กัมพูชาได้รับจากชาติอื่นในช่วงหลังเนี่ยครับก็มีอยู่แต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องผู้อพยพจากสงครามชายแดนไม่ใช่เรื่องน้ำท่วมญี่ปุ่นให้ราว 1.8 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ60ล้านบาทเมื่อปี 2568สหรัฐประกาศให้45ล้านดอลลาร์หรือราว 1,500 ล้านบาทสำหรับเสถียรภาพชายแดนการกวาดล้างแก๊งหลอกลวงและการเก็บกู้ระเบิดส่วนจีนให้ราว 2.8 ล้านดอลลาร์หรือราว90ล้านบาทส่วนน้ำจากสระแก้วผังเมืองประตูน้ำและทำไมต้องรอฤดูฝนผ่านไปอันนี้ตามภูมิศาสตร์ต้นน้ำของลำน้ำบางสายที่ไหลลงเขมรอยู่ในเขตแดนไทยแถบจังหวัดสระแก้วน้ำจากที่สูงฝั่งเราไหลลงที่ต่ำฝั่งเขาโดยธรรมชาตินี่คือเรื่องปกติของทุกลุ่มน้ำบนโลกไม่ใช่ใครแกล้งใครและมีคำยืนยันจากฝั่งกัมพูชาเองด้วยนายรองผลกุลผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำจังหวัดพระตะบองให้สัมภาษณ์กับเขมรไทมส์ว่าน้ำท่วมในอำเภอสำลูดเกิดจากฝนหนักและน้ำสะสมแต่ก็ได้รับอิทธิพลจากน้ำที่ไหลมาจากฝั่งไทยซึ่งฝนตกหนักเช่นกันและเมื่อฝนหยุดระดับน้ำก็กลับสู่ปกติ
บอกก่อนว่าเจ้าหน้าที่เขาพูดในเชิงอุทกวิทยาปกติไม่ได้กล่าวหาว่าไทยจงใจส่วนตัวซ้ำเติมมี2 อย่างแรกคือผังเมืองชายแดนอย่างปอยเปตขยายตัวเร็วมากในรอบ10 กว่าปีทั้งบ่อนคาสิโนอาคารพาณิชย์และที่พักแรงงานถมที่ปิดทางน้ำเดิมไปเยอะเพราะฝนลงหนักน้ำหาทางไปไม่ได้ก็ท่วมขังทันทีอย่างที่2คือการเปิดปิดประตูน้ำและการระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำถ้าไม่มีระบบพยากรณ์ที่แม่นและไม่มีการสื่อสารข้ามหน่วยงานการเปิดประตูช้าไปหรือเร็วไปเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็เปลี่ยนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านให้จมได้แล้วทำไมถึงสรุปว่าต้องรอฤดูฝนผ่านไปเองเหตุผลตรงไปตรงมามากครับเพราะน้ำในที่ราบลุ่มแบนๆระบายด้วยแรงโน้มถ่วงอย่างเดียวถ้าปลายทางคือแม่น้ำโขงและโตนเลสาบยังเต็มน้ำในทุ่งก็ไหลไปไหนไม่ได้ต่อให้เอาเครื่องสูบมาเรียงเป็นแถวก็สูบไปทิ้งที่ไหนไม่ได้อยู่ดีฤดูฝนของภูมิภาคนี้ปกติจะยาวไปถึงปลายเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนซึ่งวิเคราะห์ได้ว่าความเสี่ยงน้ำท่วมของกัมพูชายังมีต่อไปอีกอย่างน้อย 2-3 เดือนจากนี้และจะคลี่คลายเมื่อมรสุมถอยน้ำโขงลดทะเลสาบเริ่มระบายกลับไม่ใช่เพราะมีใครไปแก้อาคมให้ทั้งนั้น